ในอีกด้านของสนามมีทีมชาติหนึ่งที่ยังคงเล่นฟุตบอลแม้ท่ามกลางเสียงไซเรนเสียงระเบิดเสียงปืนกลายเป็นเสียงประกอบชีวิตของนักเตะในลีกยูเครนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 เมื่อรัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครนฟุตบอลยูเครนหยุดลงทันทีสนามหลายแห่งถูกทำลายบางส่วนของสนามโอลิมปิกใจกลางเคียฟกลายเป็นศูนย์พักพิงสนามของเมตาลิสคาเคฟถูกใช้เป็นที่หลบภัยระหว่างการสู้รบแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟุตบอลยูเครนต้องเล่นใต้เงาสงคราม